จากนั้นพรมน้ำนิดนึงนะครับครับหลังจากเราทำกระถางเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมเจาะรูด้วยนิดนึงนะครับนะรูแค่เล็กๆก็พอนะครับกระบองเพชรนะแล้วก็เรามาย้ายต้นไม้กันนะครับอันดับแรกก็ลองดูก่อนนะครับแล้วก็เติมดินลงไปนะครับเติมดินเติมทรายนะเติมดินเติมทรายลงไปนะครับโรยหินสักนิดนึงจากนั้นพรมน้ำนิดนึงนะครับโฮย่าไม่ต้องการน้ำเยอะนะครับแค่นิดๆหน่อยๆก็พอแล้วนะครับเท่านี้ก็ได้กระถางต้นไม้นะครับกิ๊บเก๋แล้วนะครับนะไอเดียไม่เหมือนใครนะครับเราสามารถทำเองได้นะครับง่ายๆเลยครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ